สวัสดีนะครับทุกคนพบกับผมนะฮะพอดวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom และในวันนี้เราจะมาตีบอสชะเอมกันมาดูกันดีกว่านะฮะว่าหัวกิ้วแบบผมเนี่ยจะตีกันได้สักเท่าไหร่กันเชียวไปดูกันเลยครับ
แล้วเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการตีบอสชะเอมทั้ง9รอบมาดูคะแนนกันดีกว่านะครับว่าผมที่ตีไปทั้งหมด9รอบนี้ได้สักเท่าไหร่นะครับผมโอเคผมตีไปทั้งหมด 80,000 ล้านนะครับผม9รอบนะคะถือได้ว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับหัวกิลนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมขอบคุณครับขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของผมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ